ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พาทุกคนมายิงปลากันอีกแล้วนะครับผมนี่ครับก็ตอนนี้ก็กำลังขึ้นนะครับผมนี่ครับพื้นที่หมายครับผมก็อยู่ใกล้ๆที่เดิมครับผมหมายเดิมครับเพราะว่าอยู่ละแวกนี้หมดนะครับผมปลานะครับลองย้ายหมายแล้วครับผมไปที่อื่นก็ไม่มีปลาเลยครับมีแค่เฉพาะแถวนี้ครับผมครับวันนี้ก็มาดูกันครับผมจะได้กี่ตัวนะครับเมื่อวานได้8ตัวครับผมครับเดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับผมครับระยะ25 เมตรนะครับผมนู่นครับไกลเลยครับโอ้น่าจะโดนนะครับผมตรงพอดีเลยครับโดนอยู่ครับผมโอ้ได้ตัวอยู่ครับนู่นครับเหลือประมาณครึ่งศอกครับผมโอ้ดึงแรงครับไม่มีลงครับผมดึงอย่างเดียวนะครับน่าจะติดต่ำครับตกต่ำอยู่ครับขวาหลุดมากครับผมน่าจะโดนท้องครับผมอากาศร้อนมากครับมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับไซส์ประมาณ1 กิโลครับหมายน้ำใสครับผมปลาเราแบงนิดหน่อยครับไซส์1 กิโลไม่พลาดครับผมโอ้ไซส์ใหญ่อยู่นะครับผมใหญ่อยู่ครับประมาณ1.5 กิโลยังตกต่ำอยู่ครับผมเกือบหลุดแล้วเดี๋ยวนิดเดียวครับผมนี่เผือกประมาณครึ่งศอกตกต่ำมากครับดีที่ติดที่เนื้อแข็งๆครับไม่งั้นหลุดแน่ครับไซส์ใหญ่ไซส์ประมาณ1.5 กิโลครับวันนี้มีแต่ปลาขึ้นไกลๆครับผมนู่นครับผมน่าจะประมาณ30 เมตรนู่นนะครับผมไกลเกินครับนี่ครับนี่1 ตัวครับผมเดี๋ยวตัวนี้ครับไซส์ใหญ่ครับยังสะท้อนแสงอยู่ครับผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับเห็นแค่ลางๆครับผมตัวนี้โอ้น่าจะไซส์2ครับผมแสงสะท้อนครับมองไม่เห็นเลยนะครับ
อ้พลาดนิดหน่อยครับผมโดนอยู่ไหมเนี่ยเหมือนจะโดนนะครับผมถ้าโดนก็โดนทางหางแน่นอนครับปลาขึ้นลึกครับพลาดเลยโอ้โดนครับไปแล้วโอ้โดนอยู่ครับโอ้นึกว่าไม่โดนครับผมโอ้หานครับมันจะโดนทางหางนะครับนะครับไซส์ใหญ่ครับน้ำแตกกระจายเลยครับดึงแรงมากครับผมติดหญ้าแล้วครับตอนนี้ปลาติดหญ้าครับครับมาแล้วครับไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่แน่นอนครับโน่ครับน้ำกระจายเลยครับน้ำกระจายครับดึงแรงครับตัวนี้ครับกับข้ามครับโดนหลังครับโอ้3 โลนั่นนะครับผมดูขนาดตัวแล้วใหญ่ครับ3 โลใหญ่จริงครับครับไปดูครับมาแล้วครับผมไซส์ใหญ่ครับผมโอ้ใหญ่ๆตันๆเลยครับอ้วนมากครับไซส์3 โลครับตัวนี้ครับไม่แน่จะเกิน3นะครับผมดูมือเล็กเลยครับดูเท้าครับผมใหญ่ครับตัวนี้อ้วนมากครับผมตาครับยอดครับเกือบข้ามแล้วครับผมครับแต้มที่2ครับผมเดี๋ยวดูกันต่อเรื่อยๆครับผมมาครับผมตัวที่3ครับผมตัวนี้ก็ไซส์ประมาณ1.5 กิโลนะครับผมอันนี้ติดหญ้าครับผมดึงไม่มาครับผมต้องใช้เรือลงมาเอานะครับครับแต้มที่3แล้วนะครับครับลุยกันต่อเลยนะครับไซส์ใหญ่ครับ1.5 กิโลนะครับตัวน้อยถูกไหมเนี่ย
โดนเรียบร้อยปุ่นตัวเนาะมันมาพร้อมที่มันบ่มีลูกดอกยิงมันเนาะอีก2 แต้มครับ2 แต้มถูกสักคำ
นครับผมยอดครับโอ้ว่าฟุกผมไม่ได้ครับผมนี่ครับดูไซส์ใหญ่ไหมครับนี่ไซส์ใหญ่นะครับลากมาหนักเลยครับ